สวัสดีค่ะวันนี้จากนิวยอร์กค่ะวันนี้ปาล์มจะมางาน Adobe 99U นะซึ่งเป็นงานคอนเฟอเรนซ์ของ Adobe คือเมื่อกี้ไปถามคนที่รักษาความปลอดภัยมาเขาบอกว่าทางเข้าอีกทางหนึ่งเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเราเตรียมอะไรมาเรามีพวงกุญแจมาซึ่งเราทำเมื่อคืนนะคะเป็นลาย Adobe ลาย Adobe ใช่ไหมรวมพวงกุญแจตัว A แล้วก็เราทำพร็อพมาเพิ่มด้วยนะคะไม่รู้จะเอาให้ผู้จัดงานได้ไหมนะคือพร็อพที่เราทำเพิ่มมันเป็นนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ Adobe จริงๆมันเป็นขาไม้นะแต่ว่ามันหักไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเราเอาพร็อพนี้ไปถ่ายรูปก่อนอันนี้คืออนุสรณ์สถาน911นะเราต้องเดินเข้าโหทางเข้าคืออยากจะไปอวกาศอันนี้เป็น QR codeงาน Adobe 99U นะคะเป็นงานสัมมนาและก็เทศกาลประจำปีสำหรับนักสร้างสรรค์และก็ครีเอทีฟค่ะที่ก็จัดขึ้นโดย Adobe นะคะมีตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นค่ะ 8:30 จนถึง 6:30 เลยนะคะโดยจะมีการบรรยายจากผู้เชี่ยวชาญนะ Keynote Speaker เนี่ย 3 คนนะคะเป็นศิลปินนักออกแบบแล้วก็ผู้นำในวงการครีเอทีฟค่ะในของที่นี่เนี่ยจัดที่นิวยอร์กนะคะเขาจัดมาแบบ13 ปีแล้วนะคะแต่ปาล์มเพิ่งไปปีนี้ครั้งแรกปาล์มก็นำ 3D พิมพ์นี่แหละค่ะพิมพ์พวงกุญแจแล้วก็เป็นพร็อพถ่ายรูปนะคะที่ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะให้เป็นขาจับไมโครโฟนค่ะทุกคนแต่ทำไปมาๆนะคะคอนเนคเตอร์ที่ปาล์มทำมันไม่ได้แข็งแรงพอนะคะแล้วมันหักตอนเช้าก็เลยกลายเป็นแค่พร็อพถ่ายรูปค่ะโดยงานนี้นะคะปาล์มทำใน Blender แทบทั้งหมดเลยค่ะโดยปาล์มจะใช้ตัว SVG ที่เป็นโลโก้ Adobe นะคะมา modify แล้วก็เพิ่มความหนาของมันซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าปาล์มพิมพ์ทั้งหมดนี้นะคะใช้เวลานานมากเพราะว่ามันมี2สีใช่ไหมคะแดงกับขาวใน1เลเยอร์เนี่ยมันต้องเปลี่ยนหลายรอบมากกว่ามันจะทำเสร็จใช่ปะปาล์มก็เลยแยกค่ะทุกคนจากที่รูปทรงมันเหมือนค้อนนะคะปาล์มแยกหน้าค้อนมันออกมาเป็น4ด้านแล้วก็ปริ้นให้เป็นแผ่นเหมือนกับพวงกุญแจนี่แหละค่ะแล้วก็ใช้ปืนกาวร้อนมาติดอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ปริ้นเสร็จแล้วนะคะทั้งหมดคือ5ชั่วโมง33นาทีนะคะโดยการแบ่งเป็น3เพลทสีแดงล้วนเพลทที่มี2สีแล้วก็เพลทที่มีสีขาวล้วนค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเข้างาน Adobe 99U กันต่อค่ะArts Center in New York City. Yes. And we have thousands more joining us on the live stream online. I'm Elise Swopes. I'm from Adobe. And I am absolutely delighted to be your host for today's morning session. I'm Eric Snowden. I'm the SVP of Design at Adobe, and my team helps shape the tools that hopefully many of you use, how they look, how they feel, how they function. We created an entire series revealing the increasingly ridiculous ways we supposedly faked filming with Tom. Deepfakes, motion capture, stop motion, lookalikes. It's true, we actually shot a video with Tom Holland and it was a dream. Still love you, Tom. So you start to see that design ads really starts to expand beyond what people would expect design to be and how design can show up, but it still has the traits and the telltale signs of design itself.
And so returning back to that moment, I start to think in my response to him, and this may be some revisionist history, maybe I didn't say it, but in this moment, to each other so that way they can see how if they're winning or better than the other person. They're very interested in that. And I found that so curious because they just turn everything into a game just so that they can have the chance at winning. And so, of course, because of that, losing is the scariest thing to them. They're also equally as obsessed with failure. นี่แหละค่ะก็จะเป็นงานช่วงเช้านะคะที่จะมีผู้บรรยาย3คนนะคะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับงานที่ตัวเองทำแล้วก็อินสปายหรือว่าแนวความคิดที่ตัวเองมีนะคะจากนั้นก็จะเป็นกับข้าวเที่ยงค่ะทุกคนก็จะมีแซนด์วิชแล้วก็มีสลัดให้ค่ะโดยที่งานเนี่ยก็จะรวมอยู่ในค่าตั๋ว350เหรียญแล้วเรียบร้อยนะคะปามก็กินข้าวนะคะกับเพื่อนๆแล้วก็เจอกับผู้คนใหม่ๆค่ะแล้วก็เอาตัวพวงกุญแจนี่แหละไปให้เพื่อนด้วยค่ะบางคนที่มาคุยกับเราแล้วก็แลกคอนแทคกันก็จะเป็นของที่ระลึกให้นึกถึงกันบ้างค่ะจบงานช่วงบ่ายไปนะคะก็จะเป็น Happy Hours ค่ะก็จะมีเครื่องดื่มมีอาหาร Appetizer ให้นิดหน่อยค่ะแล้วเราก็ออกตามหา Organizer ค่ะเพื่อจะเอาของขวัญให้นะคะแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นมากI want to give it to the organizer and I want her to meet you. Will you sit right there? Okay, sure. Thank you, Nelson. Nice to meet you too. We had a whole conversation. ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงาน Adobe 99U New York City วันนี้คือโดยรวมของงานเราว่ามันเป็นมูดที่แบบทุกคนที่ทำงานสายครีเอทีฟมาเจอกันเราเจอคนที่ทำงานด้าน Real Estate เจอคนที่เป็นเจ้าของ Office Motion Designer เจอคนที่เป็น UX UI Designer มีช่างภาพช่างวิดีโอนะคะแล้วก็ Graphic Designer ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้งาน Adobe นั่นแหละค่ะทุกคนซึ่งเราก็แบบว่าโหมันไม่ใช่ที่ที่แบบจะมาเจอคนแบบนี้ง่ายๆถ้าไม่ใช่งานพวกครีเอทีฟต่างๆนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยเราว่าโดยรวมโอเคเลยนะโดยเฉพาะของสถานที่การเดินทางแล้วก็ความสะดวกสบายและที่สำคัญคือเราเอาพร็อพที่เราโชว์ให้คุณผู้ชมตอนเช้าที่เป็น Adobe ที่ถ่ายรูปใช่ไหมที่เราตั้งใจจะทำเป็นไมโครโฟนเนี่ยเราเอาให้ Organizer แล้วนะคะทุกคนคือเราก็ตามหาว่าใครเป็น Organizer อะไรเงี้ยก็ถามสตาฟไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกระทั่งถึงช่วงที่เป็นHappy Hours มันก็จะมีเครื่องดื่มมีอาหารมีอะไรให้คือเรารู้จักช่างภาพคนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่ทำงานเป็นอาสาสมัครให้กับ Creative Morning เขาก็พาเราไปรู้จักคนนั้นคนนี้คนนู้นแล้วเราก็เอาอันเนี้ยถามเขาว่าเธอคิดว่าอันเนี้ยเราควรจะให้ใครหรออะไรเงี้ยเขาก็แนะนำให้เรารู้จักกับคนที่เป็น Organizer ของงานนี้นะแล้วเราก็เอาให้เขาแล้วก็ไปถ่ายเซลฟี่กับเขาด้วยมันไม่ได้มีใครที่เป็นผู้เข้าร่วมที่จะให้ของคืนกับ Organizer แล้วเราก็คือทำเมื่อวานนะคะ1วันกับไอตัวพร็อพถ่ายรูปคือทุกคนก็เฮฮาดีใจที่เจอมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราทำคีย์เชนที่เป็นพวงกุญแจรูปโลโก้ Adobe นะคะคือเราปริ้นพวงกุญแจมาประมาณ20 อันเราก็เอาให้ทุกคนที่เราเจอเว้ยช่วงแรกๆคือตอนนี้คือมันหมดละเราเก็บไว้ให้เราแค่อันเดียวแล้วก็แจกไปหมดเลยนะคะซึ่งทุกคนก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอยูมันทำจาก 3D Print หรอแล้วแบบทำยากไหมทำราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ถามเราเนาะเราก็อธิบายไปว่าจริงๆการปริ้นไม่นานแต่การที่เราจะทดลองดูสไตล์ที่ชอบแล้วก็ดูความลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยมันใช้เวลานานไอ้ขั้นตอนนั้นแหละคือเราเอาการ์ด NFC tag ที่เราทำเมื่อเดือนก่อนนะคะคือตัวนี้ซึ่งอันนี้คือแบบกดปุ๊บแท็บปุ๊บได้คอนแทคเลยมันก็เร็วกว่าใช่ไหมคะเราว่าเราเอางาน 3D Print เนี่ยมาคอนเนคกับคนเนี่ยส่วนมากทุกคนจะตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะทำแบบนี้ได้ที่บ้านใช่ไหมคะเราจะคิดว่าแบบเฮ้ยเราต้องไปจ้างmanufacturer จ้างโรงงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะแ
แต่แบบทุกคนก็อึ้งกับ NFC tag เราใช้แบบทุกครั้งเลยนะคะที่มีโอกาสก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นภาพรวมของงาน Adobe 999U ในวันนี้ที่เรามาค่ะอาหารและเครื่องดื่มจากราคา$350เนี่ย มันก็เยอะอยู่นะคะแต่ว่าโอกาสที่เราจะได้เจอคนในวงการหรือว่าคนที่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนี่ยเราว่ามันหายากกว่านั่นแหละค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่กับอะไรดี Walk and Talk สำหรับ TD Pin นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะโอเคอันนี้คือทางกลับบ้านด้านขวาคือ911 Memorial ด้านซ้ายคือ Oculus ก็ขึ้นรถไฟกลับบ้านกันค่ะวันนี้